อนนี้เราก็มาถึงอีกโซนหนึ่งสตรีมวอลเล่อันนี้คือเห็นเลยว่าโอ้โหมันเป็นน้ำไหลไปยาวเลยนะโซนนี้เนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่โซนนี้เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นพื้นที่แลนด์สเคปอยู่แล้วตรงนี้เป็นรีโนเวทนะครับเป็นการปรับปรุงพื้นที่เดิมซึ่งเป็นร้านอาหารทั้งสองฝั่งทางศูนย์เนี่ยก็เปิดทางใหม่ตรงนู้นนะฮะเปิดร้านค้าใหม่ตรงนู้นทีนี้คนติดใจมากก็ไม่มาตรงนี้กันอีกเลยตรงนี้เงียบเลยตรงนี้เงียบเลยคนแห่ไปตรงนั้นใช่คนแห่ไปตรงนู้นคนนี้พอคนแห่ไปหมดเนี่ยเขาก็เลยมีแนวความคิดว่างั้นเราพยายามทำตรงนี้ให้ดีขึ้นด้วยสิอันนั้นก็เลยเป็นโจทย์ตอนแรกเลยว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะทีนี้เนี่ยอันนู้นเนี่ยมันมีความต่างระดับเราบอกถ้าเป็นบรอดวอล์กใช่ไหมฮะทางเดินเหมือนเดินในป่าทีนี้เนี่ยงั้นอันนี้ทำไงดีอันนี้มันเรียบแล้วเราทำอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นที่จอดรถพื้นที่เรายืนอยู่ในข้างล่างเป็นที่จอดรถนะฮะเราไม่สามารถจะไปทุบที่จอดรถทำใหม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องสร้างบนโครงสร้างเดิมหมดโอ้โหทีนี้ลำบากเลยใช่กับต้นไม้ทุกต้นเนี่ยตำแหน่งของต้นไม้ใหญ่ต้องอยู่ที่เดิมหมดเราก็เลยงั้นก็ยากแล้วก็เลยต้องค่อยๆคิดนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราต้อง brainstorm กันเยอะมากเลยเราต้องการความเห็นจากหลายๆฝ่ายซึ่งจริงๆแล้วเนี้ยเราเองในบริษัทผมเนี่ยกับผมก็คือ develop แนวความคิดขึ้นมาเราเรียกมันคือLCO นะ Collaborative Design Process คือเราจะคุยกับลูกค้าเราจะคุยกับ stakeholder คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดคุยกับทีมงานแล้วมานั่งคิดกันว่าโจทย์อย่างเงี้ยเราแก้ไงดีแล้วหาโซลูชันที่ดีที่สุดซึ่งเราคิดว่าโซลูชันที่เราทำอยู่เนี่ยก็น่าจะดีล่ะโอเคอันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินคุยไปแล้วก็ให้บอยเนี่ยเล่าให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละส่วนมันผ่านการคิดยังไงบ้างซึ่งอันนี้เราคงต้องลุยน้ำแหละใช่เดี๋ยวเราต้องถอดรองเท้ากันก่อนแล้วก็ลงไปลุยไปฮะได้ครับตอนนี้ก็ถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมลงน้ำนี่ไม่ใช่นะเฮ้ยนี่น่าจะเป็นที่แรกในประเทศไทยเลยนะใช่ไม่เคยเจอนะที่มีแบบลักษณะของเป็นน้ำที่ให้ลงมาลุยเล่นได้แบบนี้ความตั้งใจจริงๆคือเราไม่ได้ทำสวนน้ำนะแต่ว่าเราคิดว่ามันจะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ทำให้คนรู้สึกแปลกใหม่แล้วกันซึ่งคนที่เขามาเนี่ยเราเห็นบอยส่งรูปมาคือเขาก็ลงมาจริงๆนะใช่ลงมาแบบนี้เลยลงมายิ่งกว่านี้ด้วยบางคนลงไปนอนอยู่ในน้ำคือเด็กนี่คือนอนเด็กลงไปนอนอยู่ในน้ำเหมือนเป็นสวนน้ำเลยใช่แล้วตรงนี้ก็มีทำที่นั่งแบบนี้ให้ด้วยนะซึ่งจริงๆเราพยายามลองคิดดูว่าที่นั่งแบบนี้ปกติเนี่ยเขาจะไปนั่งกันในรีสอร์ทใช่ไหมคนจะไปถ่ายรูปลง IG อยู่ในรีสอร์ทกันแล้วคิดว่าแล้วเราไม่เอาประสบการณ์แบบนั้นน่ะเข้ามาให้เขาสัมผัสได้ง่ายขึ้นแล้วก็ใกล้ขึ้นเขาก็ไม่ต้องไปรีสอร์ททุกคนก็มานั่งชิงช้ามานอนเล่นเซลฟี่ได้อย่างเมื่อกี้ตอนแรกที่บอยเกิดว่ามันเป็นงานที่โจทย์มันมีเรื่องของปัญหาความยากใช่เรื่องของโครงสร้างกันเลยพอมันเป็นน้ำแบบนี้เนี่ยจริงๆมันทำยังไงฮะในเมื่อที่ข้างล่างมันก็เป็นที่จอดรถด้วยเนาะถ้าเป็นบางคนอาจจะหลีกหนีเลยงั้นตัดน้ำทิ้งไปแล้วกันไม่ต้องเอาอันนี้มันเป็นคำถามที่ว่าจากระยะตรงนู้นนะฮะจนถึงสุดสตรีบัลเล่เนี่ยประมาณ100 กว่าเมตรเราก็ลองให้เขาวัดโครงสร้างในสิ่งที่เราจะทำได้ข้างล่างมีที่จอดรถเราทุบพื้นไม่ได้แต่เขาก็บอกว่าเรามีระยะที่สามารถกดลงไปได้จากโครงสร้างเดิมเนี่ยประมาณ10 เซนโอ้โห10 เซนกับ100 เมตรนะฮะเราก็คิดบอกว่าเราอยากได้น้ำแต่มันจะเป็นน้ำขังเหมือนน้ำท่วมหรือเปล่าคือถ้ามันเป็นน้ำท่วมเนี่ยคนก็จะรู้สึกแย่เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าน้ำต้องไหลงั้นโจทย์คือน้ำต้องไหลงั้นน้ำต้องไหลเนี่ย100 เมตรเนี่ยโอ้โหไม่มีสโลปเลยไม่มีมันทำไม่ได้เราก็เลยบอกว่างั้นเราต้องลองคิดแล้วล่ะว่าเราจะหาวิธียังไงให้คนยังรู้สึกว่าน้ำไหลอยู่จากจุดแรกที่เราเห็นมาเนี่ยเรายกระดับขึ้นไปแล้วก็ใส่ texture น้ำเข้าไปคนมันจะรู้สึกเลยว่าน้ำไหลไม่ว่ายังไงก็รู้สึกทันทีว่าน้ำไหลใช่นะซึ่งสองฝั่งเนี่ยจะคล้ายกันไอเดียเป็นอย่างนี้เรายกขึ้นมาก่อนเหมือนเป็นอินโทรที่มีผลต่อการรับรู้ของคนให้คนรู้ว่าไหลคนจะรับรู้ว่าน้ำไหลพอคนเริ่มรับรู้ว่าน้ำมันไหลเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอเค
perception คนจะโอเคนะฮะว่าถ้าไม่งั้นเราจะรู้สึกน้ำขังเนี่ย เราจะรู้สึกแย่จะรู้สึก น้ำเน่าหรือเปล่า ใช่เพราะทีนี้น้ำไหลแล้วเนี่ยในพื้นที่บริเวณตรงกลางเนี่ยเราทำเป็นเหมือนสระว่ายน้ำตรงที่เราอยู่กันเนี่ยจริงๆเป็นเหมือนสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นน้ำค่อนข้างนิ่งแต่ว่าจะไหลไปทางเดียวนะครับซึ่งจะไหลไปทางนู้นตรงนั้นซึ่งจริงๆแล้วการที่ให้น้ำไหลแบบนี้เราทำเพื่อเป็นการเซอร์คูลเลตน้ำระบบนี้เป็นระบบเดียวกับสระว่ายน้ำซึ่งน้ำทั้งหมดเนี่ยเป็นน้ำคลอรีนเหมือนสระว่ายน้ำเลยคือสะอาดก็คืออย่างเวลามีเห็นเด็กลงไปเล่นเข้าหน้าใช่ก็เหมือนเล่นสระว่ายน้ำโอเคใช่อันนี้จะต่างกันกับ Food Walk Extension ที่เราไปกันอันนั้นเนี่ยเราใช้ระบบเขาเรียก biofilter นะครับเป็นระบบเดียวกับที่กรองบ่อปลาอันนั้นจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเราเลยจะเห็นว่าน้ำตรงนั้นเนี่ยมีมอสขึ้นในน้ำได้เพื่ออันนั้นเราอยากได้บรรยากาศแบบนั้นจริงๆเราอยากให้คนรู้สึกธรรมชาติแต่มาตรงนี้เนี่ยเราเข้าใจว่าคนต้องลงมาเล่นคนลงมาเล่นเนี่ยเซฟตี้ความปลอดภัยสุขภาพเนี่ยมาก่อนเพราะฉะนั้นเลยทำให้เป็นระบบสระว่ายน้ำแล้วเรื่องของเส้นสายฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีแนวคิดจากอะไรตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวข้อจำกัดเดิมเนี่ยนอกจากที่เป็นหลังคาที่จอดรถแล้วเนี่ยโครงสร้างเดิมเนี่ยเขาเผื่อตำแหน่งของหลุมปลูกไว้หลุมปลูกเนี่ยเราย้ายไม่ได้เพราะว่าโครงสร้างข้างล่างเป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังคงตำแหน่งของต้นไม้ใหญ่ไว้แต่ว่าเวลาเราพูดถึงงานรีโนเวทนะฮะเหมือนเราพูดรีโนเวทบ้านทำมาแล้วเหมือนเดิมเนี่ยเราจะทำไปทำไมใช่คนก็จะคาดหวังว่าคุณรีโนเวทแล้วเนี่ยมันต้องน่าสนใจสิต้องต่างสิเราก็เลยพยายามปรับโดยที่ว่าเราใช้ตำแหน่งเดิมนะฮะแต่เราต้องการเพิ่มพื้นที่ที่คนสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับน้ำมากขึ้นเราก็เลยใช้โค้งเว้าของฟอร์มเนี่ยเพื่อให้มีการเว้าเข้าเว้าออกแล้วจริงๆแล้วพวกแพลนเตอร์ที่เราเห็นเนี่ยนะครับกระบะต้นไม้เนี่ยจะเป็นอันที่จริงๆแล้วคนสามารถนั่งได้บางอันก็นั่งไม่ได้บางอันก็นั่งได้จะมีระดับขึ้นลงอะไรอย่างนี้อย่างตัวนั้นก็จะเห็นเลยเราจะย้ายไปนั่งฝั่งนั้นด้วยก็ได้นะใช่เราก็ไปนั่งตรงนั้นก็ได้พวกนี้ก็เพิ่มมิติในเรื่องของงานออกแบบให้ด้วยโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเราเดินต่อไปนิดนึงนะได้ว่าตรงนั้นจะมีจุดที่น่าสนใจอะไรครับครับพอเดินมาเรื่อยๆอยากจะถามถึงวัสดุพื้นเนี่ยอันนี้มันเป็นทรายล้างใช่ครับทรายล้างกดล้างแต่ว่าจะเห็นว่ามันมีลักษณะของแผ่นที่เราตัดแล้วมันเกิดเป็นเส้นสายต่อเนื่องมาอย่างนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราออกแบบกันเนี่ยเราพยายามลองคิดถึงว่าเราจะใช้วัสดุอะไรนะเราคิดถึงเรื่องเซฟตี้เพราะว่าพอเป็นน้ำเนี่ยตัวลื่นเราก็เลยใช้ทรายล้างตัวขอบกระบะเนี่ยเราใช้เป็นเทราโซหินขัดซึ่งตรงนี้เนี่ยคนไม่ได้ขึ้นไปวิ่งละอันนั้นลื่นๆสมูทเนี่ยเวลาคนนั่งอาจจะสบายกว่านะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยพอน้ำตื้นแล้วมี texture ที่หยาบนิดนึงก็จะไม่ลื่นแล้วกับเรื่องของแพทเทิร์นเนี่ยที่เราเห็นว่าเป็นโค้งไปหมดเลยเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคือล้อกันมากับตัวแพลนเตอร์นะครับตัวกระบะกับอีกเรื่องนึงก็คือว่าเนื่องจากเป็นงานรีโนเวทคือแกนของอาคารเนี่ยไม่สามารถยึดโยงอะไรได้เลยถ้าเราใช้วัสดุเช่นกระเบื้องที่ต้องมีการตัดเยอะก็จะเกิดความคมใช่ไหมฮะแล้วคือตัวแพทเทิร์นเองเนี่ยจะไม่สามารถจบได้เราเลยใช้เป็นวัสดุเขาเรียก in situ คือทำในที่แบบเนี้ยเราสามารถ control ได้แล้วก็สามารถสร้าง experience ให้มันดูต่อไปกับประสบการณ์ของการเข้ามาใช้พื้นที่มันดูต่อเนื่องกันมากกว่าใช้วัสดุสำเร็จรูปแล้วก็จะเห็นว่ามันไม่ได้แค่พื้นส่วนที่มีน้ำตรงนี้นะพื้นสองข้างที่เป็นทางเดินตรงร้านอาหารเนี่ยก็เป็นแพทเทิร์นเดียวกันแพทเทิร์นเหมือนกันใช่ทั้งหมดต่อเนื่องกันไปหมดใช่แล้วจริงๆต่อเนื่องไปถึงอีกฝั่งนึงด้วยทีนี้พอเราเดินมาตรงนี้เนี่ยเห็นว่ามันมีเป็นแบบแท่นกลมๆแล้วพื้นในนี้เหมือนก็ช่วยในเรื่องของการไม่ลื่นเหมือนกันนะใช่เราใช้ texture เหมือนกันครับอันนี้ทำให้หยาบขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแผ่นหินอ่อนต่างขนาดกันไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วก็วางเรียงโค้งมาตรงนี้ดีไซน์นี้มันมาจากแนวคิดอะไรฮะจริงๆแล้วตรงนี้เป็น stepping stone นะเป็นเหมือนทางเดินในบ่อน้ำที่เราเห็นกันนั่นแหละแต่ว่าหลักการมันเหมือนที่เราเคยคุยกันก็คือว่าการท
ห้างสรรพสินค้าแบบนี้เราต้องการให้คนเดินไปทางไหนก็ได้ อ่า เราไม่ได้อยากให้เขาเดินลุยน้ำทุกคน แล้วทุกคนก็ไม่อยากถอดรองเท้านะเราก็จะมีสะพานอยู่3จุดแล้วตรงนี้เป็นจุดที่จริงๆเราอยากให้ experience ต่างกันไปเราอยากให้เขารับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูกลายเป็นเหมือน stepping stone มากกว่าที่จะเป็นสะพานเราก็ใช้เป็นฟีเจอร์นะฮะโดยทำเป็นลูกกลมๆซึ่งฟอร์มเนี่ยมันจะเป็นเข้าไปกับพวกโค้งที่เราทำเนี่ยแหละให้ดูน่ารักเข้าไปกับตัวเปลให้ดูแล้วเป็นเรื่องเดียวกันก็ถือว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะถอดรองเท้าตรงนี้ก็ใส่รองเท้าเดินได้ใช่ก็เป็นการเชื่อมต่อพื้นที่2ฝั่งใช่แล้วอย่างตรงนี้เราเห็นว่ามันมีเป็นแบบน้ำผุดขึ้นมาด้วยอันนี้เป็นเรื่องของระบบป่ะฮะนี่เป็นเรื่องของระบบครับกับว่าจริงๆเราพยายามว่าจะโชว์เลยให้เห็นว่าน้ำมันเข้ามายังไงจริงๆแล้วมีอยู่หลายจุดมากเลยจะเห็นอยู่เพราะว่าในสระว่ายน้ำจริงๆเป็นระบบเดียวกันเราจะมีการเติมน้ำเพื่อให้ไหลล้นไปออกไปเนี่ยตรงนี้เป็นระบบการเติมน้ำทั้งหมดที่เป็นน้ำที่กรองผ่านการกรองแล้วไหลกลับขึ้นมาแล้วก็จะไหลไปยังสะพานซึ่งจริงๆแล้วงานระบบทั้งหมดเราซ่อนอยู่ใต้สะพานน้ำก็จะหมุนเวียนไปอยู่ใต้สะพานนั่นแหละแล้วกลับลงไปกรองแล้วก็สูบขึ้นมาใหม่มันต้องมีการระวังเรื่องของการรั่วซึมลงไปข้างล่างไหมฮะหรือเขามีการป้องกันไว้อย่างดีแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องรั่วซึมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติของการทำน้ำนะแต่ว่าจริงๆเราก็ต้องใช้ waterproof คือเป็นระบบป้องกันน้ำเนี่ยตอนที่เราก่อสร้างไปด้วยแต่ปัจจุบันยังมีพบบ้างที่มีการรั่วซึมก็จะแก้ปัญหาเป็นรายจุดไปอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้เป็นเหมือนม่านน้ำตกอันนี้คือมันเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเลือกมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยการออกแบบตรงนี้เราต้องซัพพอร์ตตัวทางเข้าใหม่ของห้างด้วยนะครับคือจริงๆเราก็เปิดทางเข้าใหม่เราก็ต้องการที่ว่าเวลาที่คนแท็กซี่มาดรอปคนลงมาเนี่ยคนขึ้นมาเนี่ยเขาเดินมาเนี่ยเขาต้องเห็นอะไรบางอย่างเพราะไม่งั้นจริงๆแล้วงานเราตอนนี้จะค่อนข้างแบนใช่ไหมเรามีต้นไม้เรามีแพลนเตอร์ที่ค่อนข้างแบนเราต้องการสร้างเอลิเมนต์บางอย่างเราเลยใช้น้ำเนี่ยนะเป็นเรื่องเดียวกันมันเหมือนเป็นฉากหลังเลยนะใช่พอคนขึ้นมาคือมันนำสายตาใช่ขึ้นมาทางเดินเนี่ยนำสายตาให้เห็นตรงนี้ก่อนมีความน่าสนใจมีมูฟเมนต์บางอย่างก็จะเห็นว่าเนี่ยการออกแบบมันจำเป็นต้องไปเชื่อมโยงกับเส้นทางสัญจรของผู้คนเหมือนกันแล้วก็มีการคิดเรื่องมุมมองมาแล้วใช่แล้วเราก็พยายามทำจริงๆแล้วเนี่ยเราพยายามทำให้ทุกอย่างโล่งขึ้นเหมือนที่บอกอันแรกเนี่ยจะค่อนข้างทึบหลายๆคนก็จะบอกว่าต้นไม้เยอะๆสิดีนะคนทั่วไปอาจจะคิดอย่างนั้นแต่บางครั้งต้นไม้เยอะๆเนี่ยมันบล็อกทิศทางลมทำให้อากาศไม่ระบายแล้วบางทีจะร้อนเราก็ยังคิดถึงเรื่องไมโครไคลเมตนะเรื่องว่าทำให้มันสบายขึ้นเนี่ยถ้าเราเอาต้นไม้ออกให้โล่งขึ้นลมก็พัดได้ดีขึ้นคนก็จะสบายขึ้นโอเคครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในกันต่อฮะเดินผ่านอุโมงค์มานะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบ stepping stone เหมือนกันแต่นี้รูปทรงมันเป็นแบบว่าเหมือนข้าวหลามตัดแล้วข้าวหลามตัดแปลกแล้วก็มาถึงตรงนี้ซึ่งก็เป็นปลายน้ำแล้วก็อย่างที่บอยบอกไว้ว่ามันก็จะเป็นส่วนที่ขึ้นสูงไปเหมือนกันให้เห็นการเคลื่อนไหวของน้ำใช่ย้อนกลับไปตั้งแต่ตรงอุโมงค์ตรงนั้นทำไมถึงออกแบบให้เป็นฟีเจอร์แบบนี้คือจริงๆเราต้องการบางส่วนให้ค่อนข้างแอคทีฟเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะดูแบนๆใช่นิ่งไปหมดเลยเราก็เลยลองดูว่าจะมีฟีเจอร์อะไรในพื้นที่ที่จะจำกัดเนี่ยแล้วสามารถทำให้เด็กสามารถเข้าไปเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ด้วยเพราะผู้ใหญ่เนี่ยมาดูลูกเนี่ยจริงๆผู้ใหญ่ก็ไม่อยากเปียกใช่ไหมเราก็เลยพยายามลองทำแบบนั้นดูว่าถ้าเราทำให้น้ำมันพุ่งขึ้นมาได้แล้วคนเดินลอดได้เนี่ยจริงๆเราจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งความรู้สึกน่าสนใจเราก็เลยลองทำขึ้นมาซึ่งตอนนั้นมันเป็นเรื่องของระบบที่เราสามารถจะปรับความสูงปรับอะไรอย่างนี้ได้เหมือนโปรเจกต์ตาให้มันโค้งพอดีอะไรอย่างนั้นแล้วตรงนี้พอมาถึงทำไมมันถึงต้องทำเป็นแบบอย่างตรงกลางเนี่ยเราเห็นว่าเป็น stepping stone เป็นกลมๆอันนี้ทำไมถึงเป็นฟอร์มแบบนี้จริงๆฟอร์มอันนี้คือไอเดียคล้ายๆกันนะถ้าพูดถึงเรื่อง stepping stone แต่อันนี้ก็คือจะดูดีๆเนี่ยมันirregularมากกว่าความห่างของมันเนี่ยมันดูซับซ้อนมากกว่าอันนู้นจะเดินง่ายๆอันนี้เราทำให้เด็กเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเขาอาจจะชอบกระโดดให้รู้สึก
ลุ้นนิดนึงว่าจะกระโดดลงไปได้หรือเปล่ากับเรื่องของฟอร์มเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องเล่าที่เราพยายามจะสอดแทรกเข้าไปนิดนึงทั้งหมดเลยนะเพราะว่าการออกแบบตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือพาร์ทของทางโอเนอร์เนี่ยคืออีคาโนนะครับก็คือสวีเดนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีรูปของสคัลปเจอร์สัตว์ในสวีเดนนะฮะเข้ามาเป็นส่วนประกอบเราเห็นมีหมูป่ามีหมาจิ้งจอกมีอะไรอย่างเงี้ยนะกับตรงนี้เป็นหมีซึ่งถ้าโดยปกติเนี่ยเราก็จะรู้กันว่าหมีอยู่ต้นน้ำเนี่ยมันจะมาดักกินปลาแซลมอนเพราะฉะนั้น stepping stone นี้เราก็ทำเป็นรูปเชฟอย่างนั้นใช่ก็จะเห็นว่าจริงๆทิศทางมันเหมือนเป็นปลาที่ว่ายใช่ที่ว่ายแหวกน้ำขึ้นมาแต่เราไม่อยากทำให้มันดูชัดเจนแบบใส่ปลาสีส้มอะไรเงี้ยเราคงไม่อยากอย่างนั้นเราอยากทำให้มันง่ายๆอย่างตัวสครับเจอร์นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในงานแลนด์สเคปเหมือนกันนะแล้วก็ทำเป็นลักษณะเหมือนเป็นแบบออริกามิจริงๆหลักการคืออย่างนั้นเลยคือพอเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าคำว่าแลนด์สเคปอย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็บอกเลยว่าสุดท้ายมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นสวนต้องไปจบที่ต้นไม้หรือพื้นที่สีเขียวอย่างเดียวเท่านั้นนะเพราะอันนี้คือจริงๆหลักๆเลยต้นไม้ก็มีอยู่แหละแต่ว่าสิ่งหลักๆที่มันมาอินเทอร์แอคกับคนมันคือน้ำมากกว่าใช่เราพยายามจะคิดว่าอะไรตอบโจทย์ที่สุดมันไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องปลูกต้นไม้เสมอเพื่อให้คนเข้ามาใช้งานบางทีคนอาจจะอยากได้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ต้นไม้ก็ได้โอเคฮะจากตรงนี้เราได้เห็น2โซนแล้วอีกโซนนึงสุดท้ายคือเป็นโซนอะไรฮะเป็นเมกะพาร์คอันนั้นเป็นสเกลใหญ่เลยนะเป็นสวนสาธารณะโอเคฮะเดี๋ยวให้บอยพาไปดูครับได้ครับตอนนี้ก็มาอีกโซนนึงแล้วอันนี้คือเมกะพาร์คแล้วใช่คือเราเดินจากส่วนของห้างเนี่ยมาถึงมันจะมีเป็นสกายวอล์กมาใช่ครับแต่อันนี้เราตัดลงมาอยู่ข้างล่างอยู่ท่ามกลางสวนแล้วมาเดินในสวนไอเดียการออกแบบโซนนี้เป็นไงบ้างครับบอยจริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะจริงๆนะฮะจะไม่ใช่เป็นแค่แลนด์สเคปประดับห้างในส่วนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะความคิดที่มีเนี่ยเราไปดูเรื่อง target user เรื่องคนใช้จริงๆเลยคนใช้ที่ทางลูกค้าเขาต้องการให้เน้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของเด็กส่วนนี้จะเป็นส่วนของเด็กอายุ 6-14 ปีเป็นหลักเพื่อให้เด็กมาใช้แล้วก็พ่อแม่มาพักผ่อนทีนี้มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสเกลทางเดินที่เราเดินกันอยู่เนี่ยเล็กแคบจริงๆแคบมากเลยเพราะว่าเรามองว่าสเกลนี้เด็กเขาจะรู้สึกดีกว่าถ้าใหญ่เกินไปก็จะรู้สึกโอ้มันโล่งมันใหญ่ทุกอย่างก็เลยจะดูเล็กๆเหมือนเป็นลู่วิ่งได้จักรยานได้ทางจักรยานได้แต่มันก็อาจจะไม่ได้กว้างพอแบบสวนกันมีบ้างไหมจริงๆเราไม่อยากให้สวนกันเลยเพราะว่าจริงๆมันอาจจะเกิดอันตรายได้เราพยายามจะบีบทุกอย่างให้เล็กที่สุดแล้วก็ค่อยๆเล่นไปสปีดช้าๆทางเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างหักเยอะนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดทางเลี้ยวกว้างไปเนี่ยคนก็จะขี่เร็วเราก็จะทำให้มันเล็กลงอย่างเรื่องของต้นไม้ดอกไม้ที่นำมาปลูกบริเวณตรงนี้เห็นว่ามีความหลากหลายนะแล้วก็มันมีลักษณะเหมือนเป็นแนวเป็นช่วงแบบนี้เลยอันนี้เรามีวิธีการเลือกยังไงฮะtexture อะไรความรู้สึกต่างกันนะใช่จริงๆแล้ว texture ที่เราพยายามจะใช้เนี่ยเราใช้ให้แตกต่างกันมากที่สุดแล้วก็คือเราปลูกเนี่ยเรามีการปลูกสลับด้วยจะมีทั้งดอกทั้งสีและสีของใบมันเองก็ไม่เหมือนกัน texture ใบก็ไม่เหมือนกันคือเป็นเขียวแต่เขียวคนละโทนใช่แล้วเวลาที่คนเข้ามาเนี่ยเวลาที่เด็กเข้ามาเนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรามองไปเรายังมองเห็นไกลหน่อยแต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยคือเขาอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเหมือนอยู่ในเขาวงกตเลยเขาจะรู้สึกเหมือนว่าโดนโอบล้อมอยู่เขาก็น่าจะรู้สึกดีขึ้นรู้สึกตื่นเต้นขึ้นเวลาเขาเข้ามาเล่นอย่างอันนี้ที่ต้นอะไรฮะน่ารักมากอันนี้คือโกฏจุฬาดูฟูนุ่มๆเลยนะดูนุ่มมากเลยนอนลงไปนี่คว่ำเลยแล้วอย่างอันนี้ย่าหนวดแมวย่าหนวดแมวหนวดแมวอันนี้ก็น่ารักนะก็จะเห็นแล้วว่าเป็นคนละอย่างอันนี้เห็นใบที่ใหญ่ขึ้นใบแฉกใช่แล้วเราปลูกเป็นสตริปเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราอยู่จากข้างบนทางเชื่อมเนี่ยเราจะเห็นกราฟิกชัดเราจะเห็นทั้งหมดนี้เป็นผืนเดียวกันเป็นกราฟิกนะแต่เวลาเราเข้ามาอยู่ในเนี้ยประสบการณ์เราจะเป็นอีกแบบนึงเราจะเห็นเป็นเลเยอร์เหมือนเราเดินผ่านมาเราจะเห็นเป็นชั้นๆของดอกไม้ชั้นๆของเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีระดับของมันสูงระดับเนี่ยมีสูงต่ำไม่เท่ากันคือถึงจุดนึงเราอาจจะหายลงไปในพุ่มไม้แล้วถึงจุดนึงเราโผล่ขึ้นมาสูงอย่างม่วงๆนี่คือต้นอะไรครับอันนี้ต้อยติ่งฝรั่งครับต้อยติ่งฝรั่ง
ก็จะเห็นนะมันมีเลเยอร์ความหลากหลายใช่เราดูดีๆแมลงเยอะด้วยจริงๆมีแมลงมีผีเสื้อแมลงปออะไรหลายอย่างเลยเพราะว่าพวกนี้โดยธรรมชาติเขามาเองถ้าเกิดเรามีไม้ดอกหลายๆชนิดครับเป็นปาร์คอีกรูปแบบนึงปกติถ้าเป็นลู่วิ่งจักรยานเนี้ยก็จะไม่ค่อยเห็นพุ่มที่แบบหนาแน่นหลากหลายแบบนี้เท่าไหร่นะส่วนมากก็จะเน้นใช้งานอย่างเดียวอันนี้เราลองพยายามคิดการใช้งานเนี่ยผสมกับประสบการณ์อีกแบบนึงอยากให้เด็กๆเขาได้เห็นธรรมชาติอีกรูปแบบนึงโอเคเลยจากตรงนี้เราไม่รู้ทางออกอยู่ตรงไหนเดี๋ยวต้องเดินตามทางไปแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำอยู่เดี๋ยวไปดูว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยังไงครับได้ครับเดินจากสวนมาอีกพื้นที่หนึ่งเมื่อกี้ที่บอกได้ยินเสียงน้ำนะนี่น้ำพุตรงนี้ฮะใช่แล้วก็ตรงนี้เป็นเราอยู่ในส่วนของบ้านต้นไม้เป็นล้ำวนขึ้นมาเลยพื้นที่ตรงนี้มันมีการออกแบบไว้ยังไงบ้างเหมือนจะรองรับหลายกิจกรรมเลยนะบอยพยายามให้มีกิจกรรมที่มีความเด่นชัดแยกกันมีฟีเจอร์แยกกันเราจะมีตัวน้ำพุที่เป็นเขาวงกตน้ำพุแล้วก็มีบ้านต้นไม้แล้วก็มีตัวแอมฟิเธียเตอร์คือจะมี3จุดเนี้ยที่ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเราจะเห็นกันตลอดเวลาให้เด็กๆก็สามารถเล่นได้แล้วจริงๆพอเด็กๆเล่นเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยไปนั่งรอได้ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามเราไม่มีที่รับตาเพราะปัญหาอย่างหนึ่งที่ผู้ปกครองจะรู้สึกแย่มากถ้าเราปล่อยลูกเราหายไปไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องมีจุดให้ผู้ปกครองนั่งดูก็คือเขานั่งตรงนี้เขามองเห็นหมดเลยบ้านต้นไม้นี่ก็คือบอยก็คิดเหมือนกันนะว่าอยากจะทำให้เป็นลักษณะแบบนี้เดินวนได้แล้วก็มีส่วนที่เป็นบันไดอย่างนี้ด้วยใช่ก็บางคนเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยชอบวิ่งก็วิ่งตรงนี้พ่อแม่ก็เดินบนบันไดก็ได้ข้างกันไปก็ไปด้วยกันได้หมดเขาขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาก็อาจจะไปสไลเดอร์แล้วก็วิ่งวนขึ้นมาใหม่ตัวโครงสร้างก็ทำเป็นเส้นใช่เป็นเส้นเหมือนกันเราเรียกกันเองตอนที่ออกแบบเราเรียกกันว่าเหมือนหัวหอมอันนี้ใกล้ๆหอมหัวใหญ่อะเรามาตัดแล้วก็มาวางไว้โอเคครับแล้วก็พอวนขึ้นมาก็จะไปเชื่อมกันกับอันนี้เป็นเหมือนคาโนปี้ป่ะคาโนปี้วอล์กนะแล้วก็ซึ่งคาโนปี้นี้ก็เชื่อมกับสกายวอล์กตรงนั้นอีกใช่จริงๆแล้วเราสามารถเดินเชื่อมกันได้หมดเลยแล้วก็ทางเดินตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็น universal design เหมือนกันคือเป็น handicap ramp เหมือนกันรถเข็นสามารถเข็นมาได้ทุกคนสามารถใช้งานด้วยกันได้หมดแล้วก็อย่างเมื่อกี้เราเห็นน้องเขาขี่จักรยานซึ่งเขาขี่ตรงสวนก็ได้ขี่ขึ้นมาด้วยได้หมดเลยคือมันเชื่อมต่อกันหมดเลยใช่เชื่อมต่อกันหมดเลยอันนี้เป็นเหมือนอาณาจักรให้เด็กๆมาเล่นอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติเดินวนกลับมานั่งตรงแอมฟิเธียเตอร์เมื่อกี้เห็นการขึ้นลงของตัวน้ำพุมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบด้วยนะอันนี้คือมันเป็นยังไงบอยมันมีกลไกมีเมคานิกอะไรวะคือจริงๆแล้วตัวน้ำพุเนี่ยแต่ละแผงเนี่ยดีไซน์แยกกันระบบแยกกันเพราะฉะนั้นแต่ละแผงสามารถคอนโทรลขึ้นลงได้อิสระก็ตอนที่ออกแบบกันเนี่ยเราคิดว่าอยากให้เด็กๆมาเล่นเราก็เลยพยายามคิดเกมขึ้นมาโดยที่เราพยายามนั่งคิดเกมเป็นเขาวงกตคือคนเดินเข้าไปปุ๊บมันจะปิดทั้งหมดแล้วค่อยๆเปิดทีละอันให้คนเดินไปตามทางที่เปิดนะคือมันเป็นเหมือนผนังใช่เป็นผนังที่กั้นห้องไว้อันนึงเปิดอันนึงปิดอะไรอย่างนี้สนุกนะแต่เด็กส่วนมากก็จะพุ่งเข้าไปเลยเปียกอยู่ดีพอได้เห็นงานออกแบบของบอยโดยรวมแล้วก็คือเรารู้สึกอย่างหนึ่งว่าเวลาออกแบบบ้านเนี่ยมันยังเป็นงานสเกลเล็กห้องนั้นห้องนี้เนี่ยเราพอนึกออกว่าฟังก์ชันแบบนี้คนที่เข้ามาใช้งานเขาจะทำอะไรบ้างแต่พอเป็นแลนด์สเคปมันกว้างใหญ่มากเลยนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนมาจากหลายทิศหลายทาง
มันจะคาดเดาได้ไงมีปัจจัยอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยกระบวนการคิดงานของบอยเป็นยังไงเพื่อให้แบบตอบโจทย์คนการใช้งานของคนอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราคิดออกแบบบ้านเนี่ยเราจะไปถามเจ้าของบ้านถูกไหมเราก็จะคุยกับเขามีคนอยู่กี่คนแล้วก็คุยไปเขาอยากได้อะไรแต่เวลาเราทำพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เราไม่สามารถถามได้ทุกคนแต่เราก็ต้องพยายามคิดว่าใครจะมาบ้างแล้วพยายามคิดให้มากขึ้นไปอีกว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรtools ที่เราใช้เครื่องมือที่เราใช้นะฮะเราก็ใช้เรื่องของ value proposition value proposition เนี่ยคือเราพยายามคิดว่าสิ่งที่เราจะออกแบบเนี่ยสามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนในแต่ละกลุ่มยังไงซึ่งทีนี้เราต้องคิดไปหมดเลยเด็กอายุถึง6 ถึง 14 ปีเราคิดยังไงพ่อแม่คิดอะไรเด็กชอบพ่อแม่ชอบอะไรที่เด็กไม่ชอบอะไรที่พ่อแม่ไม่ชอบนะทุกๆอย่างเนี่ยคิดหมดเลยเพื่อว่าเราจะต้องคิดแล้วก็หาโซลูชันที่พยายามตอบโจทย์ทุกอย่างได้จริงๆอันนั้นแหละเราพยายามเอานะเข้ามาเป็น process ตอนที่เราออกแบบมันก็เป็นการคิดเผื่อกว้างขึ้นอาจจะต้องลองคล้ายๆกับจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะว่าแบบคนเข้ามาจะเกิดแบบนี้ไหมถ้าเขาเล่นเกินไปแบบนั้นเราจะมีอะไรรองรับแก้ไขใช่ตอนที่เราทำเนี่ยเราเหมือนเป็นโรเพลย์คือเราให้ทีมเราทุกคนมานั่งคุยกันแล้วก็ถ้าเราเป็นเด็กเราคิดยังไงถ้าเราเป็นผู้ใหญ่คิดยังไงแล้วไม่พอนะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีลูกแล้วไปสัมภาษณ์ลูกเราบอกกับลูกค้าแล้วด้วยแบบนั้นเหมือนกันลูกค้าก็น่ารักเขาก็ไปสัมภาษณ์ลูกๆในบริษัทเลยเรียกเด็กๆมาแล้วเสร็จแล้วตอนที่เราคิดแบบเนี่ยเราคิดกันเสร็จแล้วเนี่ยฮะเรามีเป็น image มีเป็นโปรแกรมว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่จะอยู่ในนี้ดีแล้วเราให้เด็กๆโหวตว่าเขาชอบแบบไหนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเอาความชอบเขาอะแต่เราไม่ได้หมายความว่าเราเอาความชอบเขาแล้วปุ๊บเราเอามาวางให้เขาใช้เลยเราต้องไปค่อยๆคิดดูอีกทีว่าอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะแล้วออกแบบมามันเป็นไปได้ไหมว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนของมันไปเรื่อยๆเมื่อสมมติสร้างเสร็จแล้วเรามาเห็นคนใช้งานเขาใช้อีกแบบนึงมีนะการที่เราแบบมาพัฒนาจริงๆแล้วหลายๆครั้งเนี่ยออกแบบไปเราก็จะเข้าใจว่าเราเข้าใจผิดหรือเปล่าจริงๆเขาอาจจะเล่นอีกแบบนึงซึ่งมันก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีสำหรับผู้ออกแบบนะเราก็ควรจะคิดไว้บางอย่างปรับได้เราก็จะปรับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราไปใช้งานอนาคตว่าเราจะไปแก้ตัวในอนาคตยังไงอะไรเงี้ยอย่างในมุมของบอยเองเนี่ยเรียนจบมหาวิทยาลัยไปทำงานสิงคโปร์ไปเรียนฮาร์วาร์ดด้วยแน่นอนว่าแนวคิดที่มีต่องานสถาปัตยกรรมหรืองานแลนด์สเคปมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแน่ๆมีการพัฒนาของมันมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วเราเอามันมาเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะแบบยึดใช้ในการทำงานจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยที่เรียนจบใหม่ๆทุกคนก็ถ้าชอบดีไซน์มากๆเนี่ยเราก็อยากเป็นเกรดเทคใช่ไหมอยากเป็นเกรดอาร์คิเทคนะสถาปนิกที่ดังคิดซะว่าเราเหมือนเป็นอาร์ติสต์นะเป็นศิลปินความคิดทุกอย่างมันเราต้องควบคุมได้สิเราต้องคิดออกมาได้แล้วทุกอย่างมันดีที่สุดเพราะเราคิดแต่หลังจากทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วหลังจากที่ไปเรียนรู้เพิ่มเติมมาเนี่ยเราคิดว่าจริงๆแล้วความคิดของบุคคลคนใดคนหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนเนี่ยมันก็จะมีจุดที่มันสิ้นสุดมันไม่สามารถที่จะ expand ไปได้เรื่อยๆที่เขาบอกว่ามีลิมิตของเราเองใช่ทุกคนจะมีลิมิตของตัวเองอยู่เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวความคิดในการที่ว่าเราทำงานร่วมกับคนอื่นร่วมกันเป็นทีมเนี่ยบางทีจะมีมุมมองที่เราคิดไม่ถึงซึ่งมีแน่นอนพอตอนที่กลับมาแล้วเนี่ยมาทำ landscape collaboration เนี่ยพอเราเริ่มเข้าใจว่าถ้าเราคิดคนเดียวสมมุติมี10โปรเจกต์เราจะมี10ไอเดียใช่ไหมแล้วถ้าเรามี100โปรเจกต์เราจะมี100ไอเดียของเราคนเดียวเหรอมันเป็นเรื่องยากณปัจจุบันนี้เวลาที่เราทำงานกันทีนึงเนี่ยเราคิดแค่ว่า1โปรเจกต์เนี่ยสมมุติเราในทีมเราดีไซเนอร์มี5คนเขาคิดกันได้คนละ3ไอเดียนะมันก็15ไอเดียแล้วมันเป็นอะไรที่จริงๆมันต่อยอดในสิ่งที่เรามีประสบการณ์ในการออกแบบอยู่แต่ประสบการณ์ของเราเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่เราจะสามารถเลือกไอเดียที่ดีมา develop ต่อได้แต่นี่เป็นการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เปิดโอกาสให้ดีไซเนอร์รุ่นใหม่มาทำงานร่วมกันกับคนที่มีประสบการณ์แล้วจริงๆมันจะช่วยมากๆเลยทำให้ความคิดเนี่ยจริงๆเปลี่ยนไปมากจากที่ว่าเราเป็นศิลปินนะเราต้องคอนโทรลเราต้องดีไซน์ทุกอย่างเราจะขีดเส้นตรงมันต้องเป็นเส้นตรงจริงๆมันอาจจะไม่ใช่กับอีกเรื่องนึงก็คือเราฟัง
ผู้ใช้มากขึ้นเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยสถาปนิกเนี่ยผู้ออกแบบเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเราอ่ะเข้าใจวิชาชีพเราดีที่สุดถูกไหมเหมือนเราจะไม่ไปเถียงหมอถ้าหมอบอกว่าหมอจะให้ยาตัวนี้นะเราจะไม่ถามหมอทำไมหมอไม่ให้ยาตัวอื่นเราก็อาจจะติดว่าเราเป็นเหมือนแบบนั้นเหมือนกันคุณก็ต้องฟังเรานะคุณก็ต้องฟังเราสิแต่บางครั้งจริงๆเราก็ผิดเพราะเราไม่ได้รู้ทุกอย่างเราออกแบบให้คนเข้ามาใช้เราไม่ได้ออกแบบให้เราใช้อยู่คนเดียวถ้าเราออกแบบให้คนอื่นเข้ามาใช้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจเขาให้มากขึ้นดีฮะถือว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้มาคุยกับบอยนะหวังว่าโอกาสหน้าจะมีโอกาสได้มาคุยกับบอยใหม่ในโปรเจกต์อื่นๆนะครับวันนี้ขอบคุณบอยมากเลยนะครับขอบคุณครับครับผมดีไซน์ฟันจบแล้วนะครับก็เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดูที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วครับ